ท่ามกลางสภาวะเศรษฐกิจที่ฟื้นตัวแบบค่อยเป็นค่อยไปและโจทย์ท้าทายรอบด้านพอร์ตการลงทุนของทุกท่านได้จัดสรรพื้นที่ให้กับหุ้นธนาคารที่มีกลยุทธ์ตั้งรับและรุกอย่างสมดุลไว้แล้วหรือยังสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Insight AI Brief ครับสวัสดีค่ะสำหรับการวิเคราะห์เจาะลึกในวันนี้นะคะทีมงานจะพาทุกท่านไปถอดรหัสโครงสร้างทางการเงินของธนาคารกสิกรไทยหรือตัวย่อก็คือ KBank จากคลังข้อมูลสถิติกันค่ะครับผมโดยเราจะผสานมุมมองพื้นฐานแบบเน้นคุณค่าเข้ากับโซนราคาทางเทคนิคเพื่อค้นหากลยุทธ์ความปลอดภัยในการรักษาเงินต้นระยะยาวทางกลางบริบทเศรษฐกิจที่มีความซับซ้อนสูงกันครับใช่ค่ะซึ่งตัวเลขกำไรที่เพิ่งรายงานออกมาล่าสุดเนี่ยต้องบอกว่าสวนทางกับมายาคติเรื่องความผันผวนของตลาดอย่างสิ้นเชิงเลยนะคะจริงครับหลายคนประเมินว่ากลุ่มธนาคารน่าจะเหนื่อยกับปัญหาหนี้ครัวเรือนและทิศทางดอกเบี้ยแต่ตัวเลขจริงกลับบอกเล่าอีกเรื่องราวหนึ่งเลยค่ะถ้าเรามองข้ามความตื่นตระหนกของตลาดระยะสั้นแล้วกลับมาดูที่แก่นของผลการดำเนินงานจริงจะพบว่าโครงสร้างกำไรของธนาคารมีการเปลี่ยนผ่านที่น่าสนใจมากค่ะเอาล่ะทีมงานขอพาผู้ฟังทุกท่านมาแยกแยะประเด็นนี้กันนะครับลองจินตนาการถึงทีมฟุตบอลที่ถูกผู้จัดการทีมหั่นงบซื้อกองหน้าตัวเป้าแต่พอจบครึ่งฤดูกาลทีมกลับทำประตูรวมได้มากกว่าปีที่แล้วอย่างน่าประหลาดใจโอ้โหเป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดเจนเลยค่ะครับยุทธศาสตร์อะไรที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังกันแน่เพราะพอกางตัวเลขดูสถิติผลประกอบการครึ่งปีแรกระบุชัดเจนว่ากำไรสุทธิรวมทะยานแตะ 27,915 ล้านบาทเลยนะครับเติบโตขึ้นกว่าร้อยละ 6.22 เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนเลยนะคะว้าวแล้วถ้านับเฉพาะไตรมาส 2 ไตรมาสเดียวล่ะครับเฉพาะไตรมาส 2 ก็ทำกำไรไปได้ถึง 13,247 ล้านบาทค่ะในยุคที่ส่วนต่างดอกเบี้ยผันผวนแบบนี้ถือว่าไม่ธรรมดาเลยใช่ครับแล้วอะไรคือเครื่องยนต์ที่อยู่เบื้องหลังการทำกำไรระดับนี้ล่ะครับกลไกหลักก็คือสิ่งที่ธนาคารเรียกว่าพิมพ์เขียว 3+1 and productivity ผสานเข้ากับกลยุทธ์การดูแลลูกค้าค่ะ3+1 เหรอครับมันคือการลดต้นทุนหรือเปล่าครับไม่ใช่แค่การสั่งลดต้นทุนแบบผิวเผินค่ะแต่คือการรื้อโครงสร้างเพื่อพยุงการเติบโตของสินเชื่ออย่างระมัดระวังควบคู่ไปกับการยกระดับระบบการทำงานหลังบ้านพอพูดถึงการพยุงการเติบโตอย่างระมัดระวังเนี่ยผมเห็นข้อมูลว่าธนาคารหันมาโฟกัสการปลอดสินเชื่อให้กับกลุ่มบริษัทขนาดใหญ่มากขึ้นถูกต้องค่ะทำไมถึงต้องเป็นกลุ่มนี้ล่ะครับในเมื่อปกติแล้วสินเชื่อรายย่อยน่าจะให้ผลตอบแทนหรือดอกเบี้ยที่สูงกว่าใช่ไหมล่ะครับเป็นคำถามที่เจาะลึกดีมากค่ะคือจริงอยู่ที่สินเชื่อรายย่อยอาจให้ดอกเบี้ยที่สูงกว่าแต่มันก็มาพร้อมกับความเสี่ยงที่ควบคุมยากในภาวะหนี้ครัวเรือนพุ่งสูงแบบตอนนี้นะคะอ๋อหมายความว่ารายใหญ่มั่นคงกว่าใช่ค่ะบริษัทใหญ่ๆเขามีกลไกป้องกันความเสี่ยงและสายป่านที่ยาวกว่ามากค่ะเขามีช่องทางระดมทุนผ่านตลาดหุ้นกู้เพื่อรีไฟแนนซ์ได้แล้วก็มีอำนาจในการตั้งราคาผลักภาระต้นทุนด้วยใช่ไหมครับใช่เลยค่ะการปล่อยกู้ให้รายใหญ่ในช่วงนี้มันก็เลยเป็นการใช้กลยุทธ์ซื้อความแน่นอนมากกว่าการไล่ล่าผลตอบแทนสูงสุดค่ะเข้าใจเลยครับคือยอมลดผลตอบแทนลงมานิดหน่อยแต่แลกกับการที่ลูกหนี้มีความสามารถในการชำระคืนแน่นอนไม่ต้องไปปวดหัวตามทวงที่หลังค่ะส่วนในแง่ของระบบหลังบ้านนะคะพิมพ์เขียวที่บอกว่าเพิ่ม productivity เนี่ยมันสะท้อนออกมาผ่านอัตราส่วนค่าใช้จ่ายต่อรายได้หรือ cost to income ratio ชัดเจนมากค่ะตัวเลขนี้มันลดลงมาเหลือเท่าไหร่ครับลดลงมาอยู่ที่ระดับร้อยละ 40.33 ค่ะโอ้ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับเนี่ยค่ะกลไกเบื้องหลังคือการนำเทคโนโลยีเข้ามาจัดการระบบหลังบ้านนั่นเองค่ะพอต้นทุนคงที่ถูกบีบให้เล็กลงกำไรบรรทัดสุดท้ายก็ขยายตัวขึ้นโดยปริยายแต่ถึงต้นทุนจะลดลงนะครับมันก็มีจุดหนึ่งในงบการเงินที่ผมว่ามันชวนสงสัยอยู่เหมือนกันจุดไหนคะคือรายได้ดอกเบี้ยสุทธิหรือ NII ของธนาคารเนี่ยมันปรับตัวลดลงเกือบ100.55เลยนะครับอ๋อใช่ค่ะซึ่งส่วนหนึ่งมันเกิดจากมาตรการที่ธนาคารเข้าไปช่วยปรับโครงสร้างหนี้ให้ลูกค้าด้วยค่ะนั่นแหละครับคำถามก็คือเมื่อเครื่องยนต์หลักอย่างดอกเบี้ยกำลังถูกลดทอนกำลังลงธนาคารเอาพลังขับเคลื่อนใหม่จากไหนมาดันกำไรภาพรวมให้ทะลุเป้าได้ครับกลไกนี้แหละค่ะที่พาเราเข้าสู่สมการการอยู่รอดของธนาคารยุคใหม่เมื่อรายได้ดอกเบี้ยหดตัวลงธนาคารก็เร่งเครื่องยนต์อีกตัวขึ้นมาทำหน้าที่แทนนั่นก็คือรายได้ที่มิใช่ดอกเบี้ยหรือ non NII ค่ะและนี่คือจุดที่น่าสนใจมากๆครับ
สถิติครึ่งปีแรกชี้ว่าส่วนของ non-NII เนี่ยมันเติบโตอย่างโดดเด่นเกือบ30%เลยนะครับ ใช่ค่ะ เติบโตถึง29.81%ดันมูลค่าไปแตะที่ 35,855 ล้านบาทเลยทีเดียว ว้าว ผมต้องขีดเส้นใต้ตัวเลขเกือบ30%นี้ไว้เลย ฟันเฟืองชิ้นไหนในฝั่ง non-NII ที่มันทำงานได้ทรงพลังขนาดนี้ครับ ฟันเฟืองหลักหรือจะเรียกว่าพระเอกขี่ม้าขาวที่เข้ามาช่วยชดเชยส่วนต่างดอกเบี้ยได้อย่างสมบูรณ์แบบ ก็คือธุรกิจบริหารความมั่งคั่งหรือ wealth management ค่ะ ธุรกิจ wealth นี่เอง รบกวนช่วยขยายความกลไกของ Open Architecture ให้เห็นภาพการทำงานจริงๆหน่อยได้ไหมครับว่ามันต่างจากยุคก่อนยังไง ได้ค่ะ สมัยก่อนนะคะ ธนาคารเปรียบเสมือนร้านอาหารที่ลูกค้าเดินเข้ามาแล้วถูกบังคับให้สั่งเฉพาะเมนูที่ร้านทำเองเท่านั้น ก็คือกองทุนของค่ายธนาคารตัวเองล้วนๆเลย ถูกต้องค่ะ แต่ปัจจุบันแพลตฟอร์ม Open Architecture ทำให้ธนาคารเปลี่ยนตัวเองกลายเป็นห้างสรรพสินค้าแทนค่ะ อ๋อ คือเอาของดีๆ จากที่อื่นมาวางขายบนเชลฟ์ตัวเองด้วย ใช่เลยค่ะ เขาไปคัดสรรกองทุนที่ผลงานดีที่สุดจากพันธมิตรระดับโลกมาวาง ธนาคารไม่ต้องสนใจแล้วว่าลูกค้าจะซื้อสินค้าแบรนด์ไหน ขอแค่ลูกค้าเดินเข้ามาใช้บริการบนแพลตฟอร์ม เขาก็จะได้ส่วนแบ่งค่าธรรมเนียมอย่างสม่ำเสมอค่ะ เห็นภาพชัดเจนมากครับ เป็นการเปลี่ยนกระบวนท่าจากผู้ผลิต มาเป็นนายหน้าหรือตัวกลางบนแพลตฟอร์มแทน ค่ะ ซึ่งนี่ก็คือการเปลี่ยนผ่านสู่โมเดลธุรกิจที่ใช้วางเงินกองทุนต่ำหรือ Capital Light Model นั่นเองค่ะ แทบไม่ต้องควักเงินตัวเองไปตั้งสำรองเสี่ยงเลย การหันไปเน้นรายได้แค่ธรรมเนียมถือว่าเป็นการสร้างกระแสเงินสดที่ดีเยี่ยมเลยนะครับ แต่มันก็เกิดคำถามตามมาอีกว่า แล้วหน้าตักเดิมอย่างการปล่อยสินเชื่อล่ะครับ ยังไงนะคะ ก็ในยุคที่ทุกคนกังวลเรื่องหนี้ครัวเรือน แผลเก่าตรงนี้เขาจัดการอุดรอยรั่วอย่างไรครับ ไม่ให้หนี้เสียมันลามมากินกำไรส่วนที่เพิ่งหามาได้ใหม่นี้ สิ่งที่น่าทึ่งในสถิติชุดนี้ก็คือ กลไกการคุมหน้าตักความเสี่ยงนี่แหละค่ะ หากเรากางตัวเลขดูจะพบว่าอัตราส่วนหนี้เสียหรือ NPL ทรงตัวอยู่ในระดับต่ำที่3.18%เท่านั้นค่ะ ต่ำกว่าเพดานเป้าหมายที่ตั้งไว้ที่3.25%ซะอีกนะครับ ใช่ค่ะ เดี๋ยวก่อนนะครับ ตัวเลข NPL ที่ดูต่ำแบบนี้ ในความเป็นจริงเป็นเพราะลูกหนี้มีกำลังจ่ายเงินคืนจริง ๆ หรือเป็นเพราะธนาคารใช้วิธีเร่งตัดหนี้ศูนย์หรือขายหนี้เสียออกไปให้บริษัทบริหารสินทรัพย์ข้างนอก เพื่อให้ตัวเลขบนกระดาษดูดีกันแน่ครับ เป็นข้อสังเกตที่สะท้อนความเป็นจริงในวงการมากค่ะ ต้องยอมรับว่าส่วนหนึ่งธนาคารมีการบริหารจัดการผ่านการตัดหนี้ศูนย์และขายหนี้ออกไปทำความสะอาดงบดุลจริง นั่นไงครับ แต่สิ่งที่เราต้องดูควบคู่กันไปเพื่อประเมินความปลอดภัยที่แท้จริง คือกลไกการเงินเพื่อรองรับความเสี่ยงหรือที่เรียกว่าการตั้งสำรองผลขาดทุนด้านเครดิตหรือ ECL ค่ะ แล้วกลไกของ ECL มันทำงานยังไงครับ ถึงที่ยืนยันได้ว่าธนาคารเตรียมตัวมาดีจริง ECL คือการที่ธนาคารยอมหักกำไรส่วนหนึ่งที่หามาได้ เก็บใส่กระเป๋าเตรียมไว้ล่วงหน้าเลยค่ะ เผื่อว่าลูกหนี้จะเบี้ยวหนี้ อ๋อ กันเหนียวไว้ก่อน ใช่ค่ะ เฉพาะครึ่งปีแรกธนาคารการเงินส่วนนี้มาตั้งสำรองในเชิงรุกไว้สูงถึง 19,842 ล้านบาทเลยนะคะ โอ้โห เกือบ 20,000 ล้าน ค่ะ การตั้งสำรองอย่างต่อเนื่องนี้ ส่งผลให้อัตราส่วน coverage ratio หรือความครอบคลุมหนี้เสียพุ่งสูงขึ้นถึง173.90 เลยค่ะ อธิบายให้ฟังง่ายๆ คือ ถ้ามีหนี้เสียเกิดขึ้น 100 บาท ธนาคารมีเงินสดที่กันไว้ล่วงหน้า พร้อมรับแรงกระแทกถึงเกือบ174 บาทเลยใช่ไหมครับ ถูกต้องที่สุดค่ะ นี่คือการสร้างภูมิคุ้มกันระดับสูงสุด ก่อนที่พายุความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจจะมาถึง พอเห็นตัวเลขสำรองที่เกิน 100% แบบนี้ ค่อยตอบโจทย์ความกังวลเรื่องหนี้เสียได้ชัดเจนหน่อยครับ สบายใจได้เปราะหนึ่งเลยล่ะค่ะ ทีนี้พอโครงสร้างมันออกมาแบบนี้ ทั้งกำไรจากธุรกิจ Wealth ที่เติบโต และกรอบป้องกันหนี้เสียที่หนาแน่น มุมมองด้านมูลค่าและการประเมินราคาของสถาบันชั้นนำเขาตีความสถิติชุดนี้ยังไงบ้างครับ ทัศนะจากโบรกเกอร์และสถาบันชั้นนำถือว่าสอดคล้องกันอย่างมีนัยสำคัญนะคะ ภาพรวมความคาดหวังของตลาดหรือคอนเซนแซสเนี่ยประเมินกรอบราคาเป้าหมายเชิงมูลค่าพื้นฐานไว้อย่างกว้างขวางเลยค่ะ ตั้งแต่กรอบล่างแถว202 บาท ไปจนถึงกรอบบนระดับ260 บาทเลยใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ และที่น่าสนใจในเชิงสถิติคือ แม้ผลประกอบการจะออกมาแข็งแกร่ง แต่อัตราส่วนราคาต่อมูลค่าทางบัญชี หรือ PBV กลับยังคงซื้อขายกันในระดับที่ต่ำกว่า 1 เท่าค่ะ การที่หุ้นเทรดกันต่ำกว่า 1 เท่าของ Book Value มันสะท้อนอะไรต่อนักลงทุนสายพื้นฐานครับ แปลความหมายตรงตัวก็คือ
ถ้าธนาคารหยุดดำเนินกิจการวันนี้ขายสินทรัพย์ทั้งหมดเอาไปจ่ายคืนหนี้สินเงินที่เหลือกลับมาแจกจ่ายให้ผู้ถือหุ้นก็ยังมีมูลค่ามากกว่าราคาหุ้นที่เราซื้อขายกันบนกระดานตอนนี้ซะอีกค่ะนี่คือโซนที่สถาบันมองว่าราคายังมีความถูกเมื่อเทียบกับมูลค่าที่ซ่อนอยู่เลยนะครับแน่นอนค่ะซื้อกิจการได้ในราคาที่ถูกกว่ามูลค่าสินทรัพย์สุทธิแล้วนอกเหนือจากส่วนต่างราคาในแง่ของกระแสเงินสดกลับคืนสู่ผู้ถือหุ้นสถาบันเขามองเห็นกลไกอะไรอีกไหมครับประเด็นนี้แหละค่ะที่เป็นไฮไลท์สถาบันวิเคราะห์ลึกไปถึงโอกาสในการจ่ายเงินปันผลพิเศษค่ะปันผลพิเศษเลยเหรอครับใช่ค่ะกลไกมันมาจากระดับเงินกองทุนหรือ CAR ของธนาคารค่ะปัจจุบันความเข้มงวดในการปล่อยสินเชื่อทำให้ธนาคารไม่ต้องใช้เงินทุนจำนวนมากระดับเงินกองทุนจึงแข็งแกร่งทะลุ20%ไปแล้วค่ะซึ่งตัวเลข20%นี้มันสูงกว่าเกณฑ์ขั้นต่ำที่ธนาคารแห่งประเทศไทยกำหนดไว้อย่างมหาศาลเลยนะครับหากเราเชื่อมโยงเรื่องนี้เข้ากับภาพใหญ่นะคะเมื่อธนาคารมีสภาพคล่องส่วนเกินกองอยู่ในระบบมากเกินความจำเป็นและการปล่อยสินเชื่อก็เติบโตช้ากลไกที่ดีที่สุดคือการนำเงินก้อนนี้มาจัดสรรคืนให้ผู้ถือหุ้นค่ะเข้าใจเลยครับการมีเงินกองทุนสูงขนาดนี้ก็เลยเปิดโอกาสให้ dividend yield หรืออัตราผลตอบแทนจากเงินปันผลอาจพุ่งสูงขึ้นไปอยู่ในกรอบ6.7%ถึง8%เลยทีเดียวค่ะโดยมีคาดการณ์จากบางสถาบันว่ายอดจ่ายปันผลรวมอาจแตะระดับ14 บาทต่อหุ้นเลยนะคะนี่คือการเปลี่ยนความท้าทายให้เป็นโอกาสในการสร้างผลตอบแทนเงินสดค่ะแล้วข้อมูลทั้งหมดนี้มีความหมายต่อการจัดพอร์ตของพวกเราอย่างไรครับค่ะในเมื่อพื้นฐานดีปันผลก็น่าดึงดูดบทเรียนเชิงระบบที่สำคัญที่สุดผ่านมุมมองเทคนิคอลคือการกำหนดขอบล่างราคาปลอดภัยหรือ margin of safety ค่ะเพื่อไม่ให้พลาดไปรับมีดหรือติดดอยใช่ไหมครับถูกต้องค่ะแม้ข้อมูลพื้นฐานจะสนับสนุนแค่ไหนเราก็ต้องหลีกเลี่ยงการใช้อารมณ์ตัดสินใจหรือพฤติกรรมกลัวตกรถอย่างเด็ดขาดทีมงานขอแนะนำอย่างสุขุมเลยว่าควรหลีกเลี่ยงการไล่ราคาซื้อในกรอบบนบริเวณแนวต้าน234ถึง238บาทค่ะผมเห็นด้วยอย่างยิ่งในประเด็นเรื่องการหลีกเลี่ยงการไล่ราคานะครับการไปไล่ซื้อตอนที่ราคาพุ่งไปชนแนวต้านเนี่ยมักจะทำให้เราเสียเปรียบในแง่ของต้นทุนระยะยาวแล้วโซนที่ถือว่าปลอดภัยควรเป็นบริเวณราคาไหนครับทีมงานแนะนำให้รอจังหวะสะสมอย่างใจเย็นในโซนแนวรับหนาแน่นช่วงราคา190ถึง210บาทค่ะ190ถึง210บาทนะครับค่ะหรือหากตลาดเกิดแรงกระเพื่อมจนย่อตัวลงมาทดสอบแนวรับสำคัญที่212และ220บาทก็ถือเป็นโซนที่น่าสนใจค่ะการทยอยสะสมในกรอบราคานี้นอกจากจะช่วยสร้างเสถียรภาพให้พอร์ตลงทุนแล้วยังเป็นการล็อกต้นทุนเพื่อให้ได้ผลตอบแทนจาก dividend yield ในระดับที่คุ้มค่ากับความเสี่ยงมากที่สุดด้วยนะครับใช่เลยค่ะถือเป็นการวางกลยุทธ์ที่ครบถ้วนทั้งการอ่านไพ่บนมือจากงบการเงินและการหาจังหวะลงดาบจากกราฟเทคนิคอลครับเมื่อทุกท่านได้รับทราบข้อเท็จจริงทางสถิติและขอบเขตความปลอดภัยไปแล้วทีมงานขอใช้เวลานี้ขอบคุณผู้ที่สนับสนุนข้อมูลบริสุทธิ์หลังบ้านของเราครับค่ะทีมงานกราบขอบพระคุณยอดการสนับสนุนผ่านระบบซุปเปอร์แทงค์และค่ากาแฟรสธรรมชาติจากผู้ฟังทุกท่านที่ร่วมขับเคลื่อนช่องของเราอย่างเหนียวแน่นเสมอนะครับทุนสนับสนุนส่วนนี้เป็นกระสุนนัดสำคัญที่สุดหลังบ้านที่ช่วยค้ำจุนให้ทีมงานมีกำลังในการสกัดคัดกรองและ cross check ข้อมูลสถิติตัวเลขข้อเท็จจริงบริสุทธิ์จากคลังเอกสารประวัติศาสตร์มาเสิร์ฟคุมวินัยพอร์ตให้ทุกคนได้วันต่อวันครับสำหรับผู้ฟังท่านใดที่กำลังจัดสรรหาเงินลงทุนระยะยาวหรือชื่นชอบการถอดบทเรียนวิเคราะห์งบการเงินเจาะสถิติความถูกแพงอัตราส่วนทางการเงินหรืออยากให้หยิบยกมหากาพย์คดีลวงโลกอาชญากรรมทางเศรษฐกิจหรือหุ้นเด็ดตัวไหนมาชำแหละสรุปแฟกต์ของจริงให้ฟังเพิ่มเติมสามารถส่งคอมเมนต์พิมพ์ชื่อย่อหุ้นขอกันเข้ามาใต้คลิปได้เลยนะคะทางทีมงานหลังบ้านจะทยอยรวบรวมข้อเท็จจริงมาเสิร์ฟให้ทุกคนแน่นอนค่ะยอดเยี่ยมเลยครับค่ะและก่อนที่เราจะจากกันไปในวันนี้ทีมงานมีโจทย์ท้าทายความคิดที่ไม่ได้อยู่ในงบการเงินมาฝากให้ไปคบคิดต่อกันด้วยนะคะโอ้น่าสนใจครับเป็นเรื่องอะไรครับคือในขณะที่ธุรกิจบริหารความมั่งคั่งหรือ wealth management กำลังทำหน้าที่เป็นฟันเฟืองหลักที่อุ้มกำไรของธนาคารดั้งเดิมเอาไว้อย่างงดงามนะคะเราปฏิเสธไม่ได้เลยว่าการเข้ามาของเทคโนโลยี AI ขั้นสูงและการให้ใบอนุญาตธนาคารพาณิชย์ไร้สาขาหรือ virtual bank ในอนาคตอันใกล้นี้จะเข้ามาเป็นผู้ท้าทายรายใหม่ค่ะจริงด้วยครับ
Tech Company ใหญ่ๆ ก็จ้องตลาดนี้อยู่ คู่เมืองที่แข็งแกร่งพอที่จะต่อกรกับบริษัท Tech Giants ที่กำลังจะกระโดดลงมาร่วมแย่งชิงเค้กในสมรภูมิ Wealth นี้ได้หรือไม่ หรือค่าธรรมเนียมที่เป็นแหล่งรายได้หลักในตอนนี้ จะถูกบีบให้ลดลงจากการแข่งขันที่รุนแรงขึ้น นี่คือโจทย์โครงสร้างระยะยาวที่ผู้ลงทุนสายพื้นฐานต้องติดตามและประเมินอย่างใกล้ชิดค่ะ เป็นประเด็นทิ้งท้ายที่แหลมคมมากครับ เอาละครับหลังจากชำแหละงบครึ่งปีแรกและยุทธศาสตร์ 3+1 ของ KBank ไปแล้ว ทุกท่านมองว่าปัจจัยขับเคลื่อนหลักที่จะสร้างความปลอดภัยให้พอร์ตในครึ่งปีหลัง คือการเติบโตแบบก้าวกระโดดของธุรกิจ Wealth Management หรือระดับเงินกองทุนที่แข็งแกร่งจนมีลุ้นปันผลพิเศษครับ คอมเมนต์มุมมองของทุกท่านไว้ใต้คลิปเลยครับ YO Insight AI Brief พร้อมแล้วแผนเกษียณที่ยั่งยืนจัดให้เลยไม่ต้องรอ หุ้นไทยปันผลสูงราคาถูกช้อน DCA เข้าไปเกษียณยั่งยืนไปด้วยกัน ทันหุ้นไปพร้อมกัน กดติดตามกดซับไว้เลยเพื่อน แล้วเราจะมั่งคั่งไปด้วยกัน Insight A Brief ช่องนี้มีคำตอบ